to go. Let it snow, let it snow, let it snow.แล้วนะฮะก็กำลังหาทางไป JR เพราะว่าเราจะลงไปที่ JR กันตอนนี้ก็อยู่สนามบินชิโตเซะนะครับผมถึงแล้วก็มาเดินดูตอนเช้าเงียบมากไม่เหมือนตอนคืนคนเยอะสุดๆแต่ตอนนี้แทบไม่มีคนเลยมีแต่นกเนี่ยครับมีนกปีกาที่นี่เยอะมากแบบนี้วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ก็เลยไม่น่าจะมีคนเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวประมาณ 8 โมงก็จะขึ้นรถ 8 โมงครึ่งขึ้นรถไปสกีตอนนี้ก็เลยเดินดูเล่นๆก่อนนะครับข้างนอกพายุลมแรงมากไม่รู้เห็นไหมเนี่ยในวิดีโอวันนี้ก็เลยอดเล่นสกีไปโอ้เปียกครับวันนี้อดเล่นครับก็เลยเดินตากหิมะเล่นอันนี้คือพยายามจะใช้สโนว์แมนที่ซื้อมาให้ได้แทน